อร์ดบทเรียนธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอองค์กรบริหารส่วนตำบลดอกล้ำนำทีมโดยนายปริวาสชัยเลิศนายอำเภอปทุมรัฐนายบุญจันทร์ขันโทนายกองค์กรบริหารส่วนตำบลดอกล้ำการจัดตั้งธนาคารขยะเกิดจากความต้องการให้คนในชุมชนจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนกันเองโดยการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในชุมชนรู้จักการลดปริมาณขยะการคัดแยกขยะเห็นขยะเป็นทรัพยากรใหม่ที่มีค่าชุมชนมีรายได้เพิ่มทั้งยังเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่กำไรที่ได้จากการบริหารงานธนาคารขยะรีไซเคิลจะกลับคืนสู่ชุมชนในรูปแบบของสวัสดิการให้สมาชิกธนา